วันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะกันอีกครั้งครับในวันนี้เป็นขวดพลาสติกขวด600มิลลิลิตรนะครับผมจะใช้ตรงส่วนคอขวดนะครับผมเนี่ยดีกว่าทิ้งไปนะครับผมรียูสกับนำมาใช้กันนะครับผมดีกว่าทิ้งไปเป็นขยะพลาสติกครับผมยังไงก็ติดตามกันนะครับผมติดตามกันเรื่อยๆครับโอเคครับขอบคุณครับ